ดีทุกท่านครับวันนี้กับโฟคลิปนันหนุ่ยคุยขยะนะครับผมในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกเก่านะครับเก่าเก็บมากแตกแล้วนี่คือแต่พลาสติกเรายังนำกลับมาใช้งานกันได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากตะกร้าพลาสติกเก่านะครับผมรอยก็แตกช้ำเก่ามากนะครับผมจะซ่อมดูครับผมโอเคครับ